ไปชมวิวหลังฝนตกค่ะ ฝนปล่อยๆวันนี้ วิวสวยมาก เมืองแห่งทะเลภูเขาจริงๆค่ะเมืองเลยดูสิคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะภูเขาสลับซับซ้อน สลับกับก้อนเมฆแล้วก็สายหมอก สวยมากค่ะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ว้าว เห็นวิวสวยๆก็มีความสุขแล้วค่ะ ไปทำงานกันค่ะ